ในซองจอมปวกกรุบกรบเคลียให้โลกบานสมรัยนทอเปรียสัมบุญคืออายุวันนะสกข้าพละนังสบัดต่างหลายใบคือสบัดมนุษย์สบัดเทวดาสบัดอาจารย์นังเปลี่ยนเปลี่ยนมาลงเป็นจ่าเปลี่ยนลูกใหญ่ลูกตาเจยมาปีกรองขนมปานในซองกรุบกรบเคลียกับใบอาคารลายซองอนุโมทนีสมบาลสกบายnhà nằm pang này nhà mà hai ấy bye bye. Aku nanti